สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Channel แล้วนะคะใน EP 2 นะคะ EP นี้เรามีความพิเศษมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญสุดสวยอ่อนวัยมาร่วมกับเรานะคะ ที่นี่ขอเชิญต้อนรับพี่อารยาจาก Ideal ค่ะเย้คำถามแรกเลยนะคะพี่ไหนๆพี่มาแล้วเวลาพี่มีจำกัดมากๆเพราะว่าพี่อารยานี่ธุรกิจยุ่งเหยิงสุดๆค่ะเพราะฉะนั้นคำถามต้องยิงให้ตรงเลยพี่อารยาทำที่นี่มากี่ปีแล้วนะคะณ ปัจจุบัน 8 ปี แต่จริงๆ เก็บซ่อนไว้ประมาณสัก 30 กว่าปีเท่านั้นเอง ก็คือพี่อารยา ดูวัยก็บอก ดูวัย แล้ว ก็คือ เนอะ อ่อนวัยนะคะ แต่ว่า เหลือ มากด้วยประสบการ เหลื ณ์ อวัยอันน้อย ว่าคงไม่ขนาดนั้นละค่ะแต่มากด้วยประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยในถ้าท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆหรือน้องๆมีข้อสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับการนำเข้าการส่งออกเนี่ยสามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะแต่โอเคค่ะแล้วย้อนกลับมาคุยกันใหม่ ได้ ของพี่เริ่มธุรกิจของ Ideal เนี่ยจากจุดไหนนะคะ ต้องรบกวนถาม จุดที่เริ่มต้นใช่ไหมคะส่วนตัวเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่สนามบินดอนเมือง แล้วเราก็เห็นบรรดาพวกชิปปิ้งอะไรทั้งหลายเนี่ย ค่ะ ที่เขาทำเราก็มองความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเขาต้องทำอะไรที่มันซับซ้อน เราก็เลยจากความเป็นเลขาเราก็เลยก้าวเข้ามาทำลองดูว่าเราอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรทำไมมันถึงยาก พอเรามาทำดูจริง ๆ เนี่ยอาศัยที่ว่าถ้าเราเอาข้อเท็จจริงมาพูด ค่ะ นานๆเข้าเจ้าหน้าที่เขาไม่อยากจะมายุ่งกับเรา เพราะว่าสิ่งที่เราทำนี่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเขาก็จะไม่มายุ่ง แต่เพียงแต่ว่าอาศัยเขาเรียกว่าอาจจะมีเขาเรียกว่ามุมมองที่แลกเปลี่ยน คือเราไม่ได้กลัวเจ้าหน้าที่ แต่เราก็ไม่ได้ดูหมิ่นเจ้าหน้าที่เราเคารพเขา แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องนับถือตัวเราว่าสิ่งที่เป็นงานของลูกค้าที่เรานำไปเนี่ยเป็นงานที่ถูกต้องบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเราก็เลย ถ้ากับทางพี่ยาหมายความว่าคำว่าเจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้า ใช่ ส่งออก ซึ่งจุดหลักของ Ideal เลยทั้งที่พี่เน้นก็คือว่าความถูกต้องความโปร่งใส ธรรมาภิบาล ธรรมาภิบาล อืม 3 หัวข้อนี่คือหัวใจหลักของการดำเนินการของ Ideal ใช่ ตลอดระยะเวลา 36 ปีที่ผ่านมา ใช่ไหมคะ มากก ซึ่ง ว่านิดหน่อย มากกว่านิดนึงทีนี้ Ideal นี่มีบริษัททราบว่ามีบริษัทในเครือเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็ ไม่ทราบมีอะไรบ้างนะคะอืม หนึ่งก็จะมีลักษณะ5 บริษัทนี่ทำนิติกรรมต่างกัน ก็ ค่ะ คือว่าทำชิปปิ้งหนึ่งโล ก็ จิ คือ สติกห Ideal นึ่งโลจิสติกหนึ่ง Logistic ทำสติวดอหนึ่ง ค่ะ ทำเป็นที่ปรึกษาหนึ่งแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องทำมลภาวะสิ่งแวดล้อมอีกหนึ่ง โอเค ก็ ค่ะ ทั้งหมด5 อย่าง ค่ะรบกวนถามนิดนึงคำว่า stewardor เนี่ยเผื่อเพื่อนๆน้องๆอาจจะไม่เข้าใจคำว่า stewardor ในความหมายของ ค่ะ custom อย่างเงี้ยศุลกากรนี่หมายความว่ายังไงนะคะ อันนี้เป็นอาชีพที่ตอนที่ยังสาวเต็มที่เนี่ย ค่ะ ไม่ค่อยมีคนแย่ง เพิ่งผลิตใช่ไหมคะ ไม่มีคนแย่ง อืม สิ่งที่เราแน่นก็คือ เราเป็นผู้รับจ้างในการลงของจากเรือใหญ่ 50,000 ตัน 55,000 ตันอะไรอย่างเงี้ย เล็กน้อยใช่ไหมคะอย่างนั้น จิ๊บ อ๋อเล็กน้อย55,000 ตันนี่คือเล็กน้อยนะคะ เด็กๆค่ะเด็กๆก็ ซึ่งสินค้าอย่างนี้ประเภทนี้คือพวก เป็น ถ่าน พวก หินหรือเปล่า ถ่านหินที่เป็นพวกบิทูมินัสนะคะซึ่งเป็นถ่านเขาเรียกว่าถ่านหินชั้นดี พอจะบอกได้ไหมคะว่าเอามาใช้ในกิจการของอะไร ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกิจการของโรงไฟฟ้าทางแถบมาตาพุทธ ซึ่งใช่ค่ะ ค่ะแต่ก็ถือว่าโอเคนะ คืออะไรก็ตามส่วนตัวที่มองจนทั้งมาในวัยนี้ก็มองว่าถ้าเราทำอยู่บนเส้นทางที่ถูก อืม เจ้าหน้าที่หรือทุกคนที่เราเจอทุกท่านที่เราเจอนี่น่ารักมาก ก็ไม่ก็อยากจะมายุ่งกับป้าอะไรประมาณนึงค่ะ นี่คือเหตุผลที่ Ideal สามารถอยู่บนธุรกิจอันนี้มาได้อย่างยาวนาน แล้วก็ด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส ยุติธรรม ค่ะ ฟังดูคล้ายๆเป่าบุญจิ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าโอเคค่ะ อันนั้นเราเข้าใจนะคะ ถูกต้องนะคะ ใช่ แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือว่าการนำเข้าของลูกค้าที่พี่อายาทำมาอย่างเคสที่อย่างยกตัวอย่างอย่างกรณีที่ว่ายากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ คือเคสอะไรนะคะ โอ้เกี่ยวกับเรื่องเคมี มันเป็นโมงยามหนึ่งที่เรียกว่ามันมีการนำเคมีเข้ามาโดยที่ผู้ประกอบการฝรั่งต่างชาติ ไม่รู้จริงๆว่าจะต้องมีคู่มือ MSDS ในการนั่นมาต้อง 25 ตัว ซึ่งตอนนั้นอลหม่านล้านเจ็ดของทุกอย่างกำลังจะเข้ามาแล้วในอีกวัน 2 วัน ถามว่าเราจะต้องขึ้นทะเบียน หรือไม่มีใครรู้แต่ในที่สุดเราก็ผ่าน 25 ตัวก็คือการช่วยกันหากับทีมงาน
หาจากแหล่งที่เราคิดว่ามันน่าจะมี แต่เราก็ประสบความสำเร็จในการหาคือจับขึ้นทะเบียนทั้งที่จริงแล้วก็มีบางสายก็บอกว่าดำน้ำด้นเมฆเราบอกไม่เอาทำให้มันถูกต้องเสียเพราะว่าบริษัทผู้ประกอบการก็ใหญ่มากทีเดียวแล้วก็ไม่อยากมาทำอะไรที่มันผิดรูปผิดรอยจนในที่สุดหาจนหยดสุดท้ายแล้วก็เจอครบได้ 25 ตัว ก็เลยนำมาขึ้นทะเบียนทั้งหมด โอเคค่ะนี่คือตัวอย่างของเคสที่มีปัญหามาก แล้วขอถาม ใช่ค่ะ เพิ่มนะคะ ค่ะ มีเคสไหนบ้างที่เป็นงานที่รู้สึกภาคภูมิใจมาก ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของกับผลงานของไอเดียเลยค่ะ จริงๆก็มีหลายอันที่เป็นความภาคภูมิใจนะคะ ความภาคภูมิใจในเอกสารที่เรียกว่ามันมีบางมุมที่เข้าใจผิด แล้วก็ถูกปรับปรามพอถูกปรับปรามเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราสู้เนี่ยนะคะ เราสู้ไปถึงศุลกากรโลก ที่เรียกว่า WCO หรือเปล่าคะ WCO อ๋อ ที่ ค่ะ เบลเยียมที่กรุงเบลเยียมคือเป็นการสู้ที่เราคิดว่ายังไงก็ตาม จะแพ้หรือชนะขอลองดูก่อน ก็คือไปจนถึงประมาณ2 ปีครึ่ง แต่ในที่สุดสิ่งหนึ่งที่เราได้รับคือศุลกากรโลกเขาตัดสินด้วยความเป็นธรรม เพราะว่าในช่วงยุคหนึ่งนี่เทคโนโลยีของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวไม่เหมือนกัน เพียงแต่บริบทไม่มีใครสามารถตัดสินได้ เพราะฉะนั้นเราเหลือสุดท้ายช่องเดียวคือศุลกากรโลก เพราะฉะนั้นไปค่ะ ผลที่กลับมาคือเราชนะ เรา ดี ช ใจ นะ จังเลย ค่ะแถมดอกเบี้ยให้อีก ในชีวิตเจออยู่2 เคสที่เรียกว่าฝ่ายศุลกากรไทยนี่นะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่แน่ใจแต่เขาก็โอเค เปิดโอกาสให้เราไปสู้ แต่ในที่สุดก็สู้กลับมา ค่ะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าศุลกากรไม่ให้โอกาสเรา เราคงไม่มีโอกาส แล้วเราก็ขอบคุณสำหรับศุลกากรโลกด้วยที่มีเจ้าหน้าที่ของศุลกากรไทยที่ประจำก็ประสานงานให้ความช่วยเหลือจนทั้งทุกสิ่งอย่างจบไป เป็นความน่าภาคภูมิใจอย่างมากนะคะ เป็น ของ ครั้งหนึ่ง ไอ ใน เดียค่ะ ชีวิต ค่ะ ที่เราได้เจอค่ะ และในสุดท้ายนี้นะคะของ EP นี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ยายังไม่ไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่กับพวกเรานี่แหละเพียงแต่ว่าอยากจะให้พี่ยาฝากข้อแนะนำสัก1 ข้อสั้นๆสำหรับ EP นี้เพื่อ ค่ะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆ หรือว่าท่านใดที่สนใจในการนำเข้าส่งออกเป็นที่ไหนคะ ฝากไว้สั้นๆนิดนึงนะคะว่าไม่รู้ไม่ได้หมายความว่าไม่มี ไม่รู้ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่ ไม่รู้ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องผิดเสมอไป ซึ่งนิยามในนั้นอันนี้นะคะของบริษัทกับทีมงานที่สู้มานะคะ ทุกอย่างผ่านพ้นด้วยเหตุตรงจุดนี้ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะคะจนณวันนี้ที่ยืนก็คือยืนอยู่ตรงจุดนี้ของบริษัท เจ้าหน้าที่มองว่าเราคือสีขาว ไม่จำเป็นก็เรียกว่าก็ไม่ต้องถามเยอะเขาก็เข้าใจนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนดีที่ทำแต่กว่าจะเดินมาถึงจุดนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายดายมันก็ลำบากประมาณ ก็คือ แต่ก็โอเค สรุปก็คือได้ว่า ค่ะ ในการทำให้เกิดความเชื่อมั่นทั้งภาครัฐ ใช่ ทั้งภาคเอกชนของ ใช่ ลูกค้า ค่ะ ของพวกเรา ใช่ นะคะ ก็คือความซื่อสัตย์และความถูกต้อง ความจริงใจด้วยที่เราจะต้องมี ใจแลกใจว่า ใจ งั้น ใจ โอเค ใจซื่อใจ ณ EP นี้ก็ต้องขอบคุณพี่ยามากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ความรู้ยังไงก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ค่ะ เพราะว่าประสบการณ์ของพี่ที่อยู่ข้างหลัง อยู่ ยัง ข้า มี งหลัง อีกเยอะเลยค่ะ ต้องนับออกมา เพราะฉะนั้น ค่ะ ถ้าอยากติดตามตอนต่อไปนะคะ Episode subscribe เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ